อากาศที่เมืองเก่าลี่เจียงหนาวและเบาบางกว่าที่ต้าหลี่เล็กน้อยแต่ได้แสงแดดอ่อนๆยามเช้าช่วยให้อบอุ่นจากอากาศอันหนาวเย็นช่วงปลายปีแบบนี้พวกเราออกจากที่พักซึ่งอยู่ในเขตเมืองเก่าเริ่มต้นยามเช้าด้วยการหาร้านแวะเติมพลังกันก่อนภารกิจทั้งวันนี้คือการเดินสำรวจเมืองเก่าและหาซื้อทัวร์ขึ้นยอดเขาในวันพรุ่งนี้ภายในตัวเมืองเก่าถูกแปลเปลี่ยนสภาพกลายเป็นแหล่งช้อปปิ้งเต็มรูปแบบมีร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟรวมถึงผับบาร์ในยามค่ำคืนด้วยสไตล์ของอาคารบ้านเรือนตรอกถนนเล็กๆและลำคลองที่ไหลผ่านบวกกับวิวภูเขาที่ล้อมรอบกลายเป็นกิมมิคที่ให้ความรู้สึกอินไปกับประวัติศาสตร์ซึ่งคอมมูนิตี้มอลล์ใดๆน่าจะสร้างให้ไม่ได้เมืองเก่าลี่เจียงได้รับการอนุรักษ์ไว้ทั้งวิถีชีวิตศิลปะและวัฒนธรรมที่หลอมรวมกันของชนเผ่าพื้นเมืองและของจีนโบราณจนได้รับการจดบันทึกไว้เป็นสมบัติของโลก UNESCO World Heritage ที่มีเอกลักษณ์พิเศษและมีเสน่ห์ที่ดึงดูดให้ผู้คนมากมายอยากมาเยี่ยมเยือนอย่างน้อยสักครั้งลองจินตนาการย้อนเวลากลับไปในยุคเส้นทางสายไหมหรือเส้นทางการค้าโบราณราวพันปีก่อนลี่เจียงคือจุดแวะพักของเหล่าพ่อค้านักเดินทางผู้สัญจรก็คงจะมีร้านค้าร้านอาหารโรงเตรียมโรงน้ำชาเปิดรองรับมากมายเหมือนที่เราเห็นกันในวันนี้เพียงแต่ต่างช่วงต่างเวลารูปแบบก็เปลี่ยนไปพวกเราเดินตามเสียงลำธารสายน้ำที่เลื่อนไหลสร้างความผ่อนคลายให้จิตใจระบบจัดการน้ำในลี่เจียงสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่โบราณลำธารไหลผ่านเคียงข้างอาคารบ้านเรือนที่ออกแบบผสมผสานตามแนวทางทั้งชาวทิเบตชาวไปและชาวฮั่นสะพานเล็กๆที่พาดตัวเหนือลำธารกลายเป็นภาพจำที่สำคัญสำหรับผู้คนที่ได้มาเยี่ยมเยือน
นอกจากตัวอาคารสถานที่เมืองเก่าเมืองนี้ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมของชนเผ่าท้องถิ่นที่มีความหลากหลายให้คงอยู่ร่วมกันและยังเป็นศูนย์รวมศิลปะวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชนเผ่านาซีแห่งมณฑลยูนานอีกด้วย จากจัตุรัสใจกลางเมืองพวกเราเดินลัดเลาะตามตรอกซอยขึ้นไปตามทางชันเส้นหนึ่งเห็นป้ายนำทางขึ้นไปสู่จุดชมวิวเมืองจากด้านบนระหว่างทางมองเห็นก้อนอิฐแต่ละก้อนที่ได้ถูกจัดเรียงวางไว้เป็นระเบียบเกิดเป็นถนนทางเดินที่สอดประสานไปตามเนินเขาเมืองเก่าลี่เจียงได้รับการสร้างอย่างกลมกลืนสถานที่สำคัญซึ่งห้ามพลาดอย่างยิ่งเมื่อมาเยือนลี่เจียงคือการไปภูเขาหิมะมังกรหยกหรือที่คนจีนเรียกว่ายู่หลงเซียซานและเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยววิธีการเดินทางไปจึงไม่ซับซ้อนก่อนมาพวกเราอ่านรีวิวที่เหล่านักเดินทางใจดีเขียนอธิบายไว้มากมายในอินเทอร์เน็ตก็พอนึกภาพออกแต่ประเด็นคือไปยังไงให้จ่ายน้อยที่สุดในเมืองเก่ามีบริษัททัวร์มากมายตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกังหันน้ำจุดแลนด์มาร์คประจำเมืองเก่าซึ่งมีราคาค่าตัวกำลังดีนั่นคือ330หยวนหรือ 1,650 บาทแบ่งเป็นค่ารถเหมาไปกับนักท่องเที่ยวอีก6คนพร้อมคนขับรวมทั้งค่าตั๋วเข้าชมค่าเคเบิลค่าออกซิเจนและรวมถึงอาหารเที่ยงด้วยแต่ถึงตอนที่จะจ่ายเงินอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ถามว่ามีเบอร์โทรของจีนไหมพวกเราบอกว่าไม่มีแต่มีแอป WeChat ต้องขอแอดเขาเป็นเพื่อนก่อนถึงจะลงทะเบียนใช้งานได้จะมาหาทัวร์ไปภูเขาหิมะมังกรหยกไม่ได้แต่อาจเป็นที่เราสื่อสารกับเขาไม่เข้าใจก็ไม่ทราบได้เขาไม่ยอมแอดรับเราเป็นเพื่อนและสุดท้ายก็ไม่ขายทัวร์ให้พวกเราอีกด้วยพวกเราเลยลองเดินไปหาทัวร์เจ้าอื่นๆแต่ก็ยังซื้อทัวร์ไม่ได้ด้วยสาเหตุเดียวกันคือเรื่องการติดต่อสื่อสารความรู้สึกตอนนั้นค่อนข้างกังวลกลัวค่าใช้จ่ายบานปลายเพราะช้อยที่เหลือคือซื้อ private ทัวร์หรือไม่ก็เหมารถแท็กซี่เอาแน่นอนว่าต้องจ่ายเงินเยอะกว่าไปกับทัวร์เพราะยังไม่รวมค่าตั๋วอื่นๆอีกสุดท้ายต้องยอมทำใจเดินกลับโรงแรมเตรียมไปหารถเหมาเอาในวันพรุ่งนี้ระหว่างทางที่เดินกลับไปโรงแรมเหลือบเห็นมีบริษัททัวร์อีกเจ้าหนึ่งตั้งอยู่ก่อนถึงประตูทางออกจากเมืองเก่าเลยตัดสินใจลองเข้าไปถามดูในนาทีเกือบสุดท้ายสถานการณ์คลี่คลายเจ้าของทัวร์แอดรับเราเป็นเพื่อนใน WeChat และนั่นทำให้การเดินทางของพวกเรามาลงตัวกับทัวร์เจ้านี้แม้ในราคาที่แพงกว่าเจ้าอื่นนิดหน่อยคือตกที่คนละ380หยวน
พวกเราปิดค่ำคืนนี้ด้วยการฉลองฮอตพอตร้านดังในเมืองเก่าลี่เจียงเพื่อเติมความรู้สึกดีๆหลังจากที่ต้องลุ้นเรื่องทัวร์อยู่หลายชั่วโมงหากในวันครึ้มด้วยพายุฝนเปรียบได้ดั่งความผิดหวังเสียใจฟ้าหลังฝนสดใสก็คือความชื่นใจและความหวังการค้นหานำสู่การค้นพบสิ่งใหม่โอกาสใหม่ย่อมเปิดทางรออยู่เสมอ